สวัสดีค่ะ บทที่ 5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สเต็มการวัดและประเมินในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษานั้นเน้นการประเมินตามสภาพจริงหรือเราเรียกว่า authentic assessment โดยใช้วิธีการและเครื่องมือการวัดและประเมินที่หลากหลายเน้นการประเมินระหว่างเรียนตลอดเวลาหรือ formative assessment เพื่อให้ได้เห็นพัฒนาการในการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยครูไม่ใช่ผู้ประเมินเพียงผู้เดียวหากแต่ควรส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ที่จะประเมินตนเองและประเมินเพื่อนด้วยโดยการวัดและประเมินนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะด้านเนื้อหาวิชาที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านทางกิจกรรมสเต็มแต่จะต้องประเมินทักษะและสมรรถนะด้านสเต็มและเจตคติของผู้เรียนด้วยเพราะการเรียนรู้สเต็มเปรียบได้กับการจำลองสถานการณ์ในชีวิตจริงมาอยู่ในชั้นเรียนดังนั้นการวัดและประเมินในสเต็มก็เสมือนหนึ่งการประเมินความสามารถในการอธิบายตัดสินใจและแก้ปัญหาในชีวิตจริงนั่นเองในการจัดการเรียนรู้ครูจำเป็นต้องตระหนักว่าจะต้องทำการวัดและประเมินตรงตามสิ่งที่ครูได้จัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนนั่นคือครูจัดการเรียนรู้เช่นไรก็จะต้องทำการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามนั้นโดยจะต้องมีความสอดคล้องกับหลักสูตรและจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครูได้วางแผนไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูจำเป็นจะต้องมีความชัดเจนว่าเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้สเต็มของครูคืออะไรและครูต้องการให้ผู้เรียนทำสิ่งใดได้บ้างเพื่อที่จะได้วางแผนการวัดและประเมินได้อย่างตรงตามความต้องการในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในสเต็มจึงต้องใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายดังตัวอย่างต่อไปนี้ 1. หากต้องการวัดความรู้ความเข้าใจในสเต็มหรือในศาสตร์ทั้ง 4 ที่บูรณาการเป็นสเต็มได้แก่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์สามารถใช้เครื่องมือได้แก่แบบทดสอบหรือแบบสำรวจ 2. หากต้องการวัดการพัฒนาตัวต้นแบบหรือโปรโตไทป์และชิ้นงานอื่นๆระหว่างกระบวนการออกแบบสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นแบบประเมิน 3. หากต้องการวัดการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้สเต็มสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นแบบสังเกตชั้นเรียนและเกณฑ์การให้คะแนนแบบมาตรประมาณค่า5ระดับ 4. การประเมินเจตคติต่อสเต็มสามารถใช้แบบมาตรประมาณค่า7ระดับ 5. การรับรู้ทางด้านสเต็มสามารถใช้แบบมาตรประมาณวัด5ระดับ 6. เจตคติทางด้านสเต็มสามารถใช้แบบประเมินเจตคติแบบมาตรประมาณค่า5ระดับเกณฑ์การให้คะแนนในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษานั้นส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหาอธิบายและตัดสินใจในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงดังนั้นการวัดและประเมินความสามารถหรือการปฏิบัติของผู้เรียนจำเป็นต้องใช้วิธีการที่หลากหลายและใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับกิจกรรมเพื่อให้สามารถระบุได้ว่าผู้เรียนเกิดการเรียนรู้หรือไม่อย่างไรโดยต้องมีหลักฐานที่เชื่อถือได้ประกอบการตัดสินซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนหรือ scoring rubric เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่จะช่วยให้ครูมีหลักฐานในการให้คะแนนซึ่งประกอบไปด้วยเกณฑ์และคำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับผลการปฏิบัติของผู้เรียนในแต่ละระดับซึ่งเกณฑ์และคำอธิบายเหล่านี้ใช้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์การปฏิบัติหรือผลงานของผู้เรียนนอกจากนั้นเกณฑ์การให้คะแนนยังมีประโยชน์เพื่อให้ผู้เรียนทราบว่าผู้เรียนจะต้องทำอะไรทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จและบรรลุจุดประสงค์ในการเรียนรู้โดยครูควรเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาหรือแม้แต่ร่วมสร้างเกณฑ์การให้คะแนนเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งครูและผู้เรียนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันและเข้าใจตรงกันว่าทำอย่างไรจึงจะบรรลุจุดมุ่งหมายนั้นสิ่งสำคัญคือทำให้ผู้เรียนได้รู้สึกว่าผู้เรียนต้องร่วมรับรู้และรับผิดชอบการเรียนรู้ของตนเอง
ดังตัวอย่างที่แสดงต่อไปนี้นะคะ